มุมบ้านลานสวน EP นี้จะมาแนะนำสูตรปรุงดินถุงที่วางขายกันตามตลาดต้นไม้ทั่วๆไปให้เหมาะสำหรับการปลูกผักสวนครัวไว้กินเองที่บ้านสูตรนี้เหมาะสำหรับคนเมืองที่รักสุขภาพจะปลูกผักสวนครัวที่มีอายุการเก็บเกี่ยวผลผลิตสั้นสำคัญที่สุดคือให้เราตัดกังวลเกี่ยวกับปัญหาสารเคมีตกค้างไปได้เลยเพราะในทุกขั้นตอนและส่วนผสมทั้งหมดที่ใช้ล้วนแล้วแต่มาจากเกษตรอินทรีย์ 100% ทุกวันนี้กระแสรักสุขภาพค่อนข้างจะมาแรงอาหารที่ปลอดภัยก็เป็นหนึ่งในนั้นที่หลายต่อหลายคนให้ความสนใจในอันดับต้นๆผักสวนครัวเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคนรักสุขภาพเนื่องจากปัจจุบันเกษตรอุตสาหกรรมที่เน้นปริมาณยังมีความจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาสารเคมีอยู่แน่นอนว่าย่อมส่งผลกระทบโดยตรงต่อผู้บริโภคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่สำรวจและตรวจพบว่าในผักและผลไม้ที่วางขายกันตามตลาดสดและซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างปนเปื้อนสารเคมีตกค้างกันในเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างจะสูงไม่เว้นแม้กระทั่งผักที่ติดสลากว่าเป็นเกษตรอินทรีย์ด้วยเช่นกันนั่นจึงเป็นที่มาของวิดีโอนี้ที่จะชวนคุณให้กลับมาเอาใจใส่กันอย่างจริงจังกับอาหารที่เราบริโภคกันอยู่ในทุกๆมื้อเริ่มต้นจากจุดเล็กๆด้วยการลงมือปลูกผักสวนครัวเอาไว้รับประทานเองในครอบครัวซึ่งนอกจากจะมั่นใจได้ 100% ว่าปลอดจากสารเคมีที่อันตรายแล้วยังเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้ผ่อนคลายจากสารพัดความเครียดในการประกอบหน้าที่การงานในแต่ละวันได้ดีอีกด้วยในความเป็นจริงแล้วดินที่วางขายกันตามตลาดต้นไม้ส่วนใหญ่จะมีส่วนผสมของสารอินทรีย์ต่างๆอยู่พอสมควรแล้วแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสูตรแบบกลางๆที่เหมาะสำหรับพืชที่เจริญเติบโตระดับหนึ่งซึ่งในวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำสูตรการปรุงดินถุงให้เหมาะกับการปลูกผักของเราให้มากขึ้นเพราะการปลูกผักสวนครัวจะต่างจากการปลูกพืชทั่วๆไปเพราะค่อนข้างจะต้องการเอาใจใส่ในทุกขั้นตอนเริ่มกันตั้งแต่ที่พืชยังอยู่ในเมล็ดกันเลยทีเดียวดังนั้นดินที่ใช้ก็ควรตอบโจทย์ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มต้นเพาะไปจนกระทั่งถึงวันที่พืชเจริญเติบโตเต็มที่และพร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยวดินสูตรที่นำเสนอกันในวันนี้เป็นสูตรที่เหมาะสำหรับการปลูกผักสวนครัวเนื้อดินจะมีความละเอียดล้วนซุยมีธาตุอาหารในปริมาณที่พอเหมาะสูตรนี้จะประกอบด้วยดินถุงที่ขายตามท้องตลาดสำหรับในวิดีโอนี้จะใช้ดินเก่าที่มีอยู่ผสมเข้าไปด้วยรวมเป็นจำนวน2ส่วนด้วยกันแกลบดิบ1ส่วนขี้เถ้าถ่านหรือแกบเผา1ส่วนปุ๋ยขี้วัวป่นหรือมูลไส้เดือน1ส่วนน้ำหมัก EM 1ช้อนโต๊ะผสมน้ำสะอาด1ลิตรขั้นตอนแรกให้นำดินเก่าที่มีอยู่มาป่นจากนั้นใช้ตะแกรงร่อนเพื่อให้ได้เนื้อดินที่ละเอียดล้วนขั้นตอนที่2นำขี้เถ้าถ่านหรือแกลบเผาหรือดินที่ได้จากการเผาเศษใบไม้อย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้มาร่อนเพื่อให้ได้ส่วนผสมที่ละเอียดทั้งนี้ขี้เถ้าจากการเผาไหม้ถ่านหุงต้มหรือแกบเผาจะช่วยในการปรับสมดุลค่าความเป็นกรดด่างทั้งยังช่วยไล่แมลงเล็กๆที่อาศัยอยู่ในดินที่อาจจะมากัดกินต้นกล้าแรกงอกของเราได้ทั้งยังช่วยปรับโครงสร้างดินให้โป่งขึ้นอีกด้วยขั้นตอนที่3นำปุ๋ยขี้วัวแห้งชนิดป่นมาล่อนผ่านตะกร้าเพื่อคัดเอาเฉพาะส่วนที่เป็นผงละเอียดมาใช้สำหรับใครที่กลัวเรื่องของวัชพืชที่อาจติดมากับขี้วัว
อาจเปลี่ยนไปใช้มูลไส้เดือนแทนก็ได้แต่ไม่ควรจะใส่เยอะนะครับเพราะผักจะยังมีรากไม่มากพอที่จะดูดซึมสารอาหารมาเลี้ยงต้นดังนั้นการที่ใส่เยอะเกินไปก็จะไม่ทำให้เกิดประโยชน์ใดๆต่อต้นกล้าและยังอาจทำให้ดินเค็มและเป็นอันตรายต่อรากของต้นกล้าที่ยังบอบบางอยู่ด้วยขั้นตอนที่ 4 นำดินถุงที่ซื้อตามตลาดต้นไม้ทั่วไปมาเทผสมรวมลงไปสำหรับดินถุงควรเลือกซื้อชนิดที่มีเนื้อละเอียดหากเป็นดินสำหรับการเพาะเมล็ดโดยเฉพาะก็จะยิ่งดีครับแต่ก็ต้องระวังส่วนผสมของดินถุงนั้นๆด้วยเพราะอาจผสมขุยมะพร้าวในปริมาณที่มากเกินไปทำให้ดินอมน้ำเครื่องปลูกจึงชื้นเกินไปทำให้ต้นกล้าของเราเน่าตายได้สำหรับดินผสมใบก้ามปูหมักอาจจะไม่เหมาะสำหรับในกรณีนี้นะครับเพราะดินผสมใบก้ามปูหมักน่าจะเหมาะสำหรับพืชต้นโตที่รากเดินดีแล้วมากกว่าขั้นตอนที่ 5 เทแกบดิบผสมลงไปเพื่อให้เนื้อดินมีความร่วนโปร่งจากนั้นให้ผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีขั้นตอนที่ 6 นำน้ำหมัก EM 1 ช้อนโต๊ะผสมน้ำเปล่า1 ลิตรนำมาราดลดในขั้นตอนของการผสมดินจากนั้นหาพลาสติกมาคลุมภาชนะเพื่อบ่มดินเป็นเวลา7 วันเมื่อครบกำหนดเวลาก็สามารถนำไปใช้ปลูกผักของเราได้เลยสูตรนี้เหมาะสำหรับผักกินใบอายุสั้นที่มีรากตื้นอาทิต้นหอมผักชีสะระแหน่ผักสลัดคะน้าผักบุ้งจีนผักกาดขาวผักกาดหอมขึ้นช่ายเป็นต้นเมื่อนำเมล็ดเพาะลงดินครั้งแรกแนะนำให้ผสมไตโคเดอร์มาราดลดเพื่อป้องกันเชื้อราที่อาจเป็นอันตรายต่อการเพาะเมล็ดผักของเราแต่ไม่แนะนำให้ใช้ในขั้นตอนของการหมักบ่มดินนะครับเพราะไตโคเดอร์มาจะเข้าไปทำลายจุลินทรีย์ที่ช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในขั้นตอนของการหมักบ่มดินนั่นเองแรกปลูกเมื่อต้นกล้ายังเล็กอยู่ก็ไม่จำเป็นต้องให้ปุ๋ยเพิ่มเติมเมื่อผักของเราเจริญงอกงามและแข็งแรงดีแล้วก็ให้เสริมด้วยปุ๋ยน้ำสูตรต่างๆไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่กระทั่งปุ๋ยคอกเพื่อเร่งการเจริญเติบโตสำหรับผักที่โตเต็มที่และพอไม่ตัดไปบริโภคได้แล้วแนะนำให้ใช้ปุ๋ยฮอร์โมนนมสดแก่พืชก่อนการเก็บเกี่ยวเพื่อช่วยเพิ่มรสชาติความหวานกรอบให้กับผักโดยทางช่องได้นำเสนอวิธีการทำฮอร์โมนนมสดเอาไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วท่านใดที่พลาดชมสามารถเข้าไปชมย้อนหลังได้ที่ลิงก์ในช่องคำบรรยายใต้วิดีโอนี้นะครับสำหรับผักที่ต้องการนำไปกินสดไม่ผ่านการปรุงสุกควรงดกันให้ปุ๋ยชีวภาพทางใบ 1-2 วันก่อนตัดนะครับเพราะผักที่กินสดหากเราล้างทำความสะอาดไม่ดีพอก็อาจจะมีเชื้อจุลินทรีย์ที่อยู่ในปุ๋ยตกค้างตามซอกใบเมื่อนำไปรับประทานแบบสดๆก็อาจจะทำให้อาหารเป็นพิษหรือท้องเสียได้หรือไม่เช่นนั้นก็ควรนำมาแช่ในน้ำสะอาดทิ้งเอาไว้1 ชั่วโมงก่อนนำไปล้างซ้ำอีก 2-3 รอบเพื่อให้แน่ใจว่าสะอาดพอก่อนนำไปรับประทานขอบคุณที่รับชมโปรดกดติดตามและรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ